อบมันกระทัดรัดแล้วก็เหมือนจะสะดวกกว่าครับครับ สวัสดีครับครับก็วันนี้ผมกับทีมงานนะครับเดินทางมาส่งรถไถนะครับเจ้ากระทิงครับให้กับคุณลูกค้าชื่ออะไรเอ่ยยุทธพรครับครับพี่ยุทธพรอยู่แถวไหนเอ่ยอยู่บ้านโป่งอ่ะบ้านโป่งราชบุรีครับผมเราไม่ทราบว่าไปรู้จักตัวรถจากช่องทางไหนครับ YouTube แบบอ๋อเราไม่ทราบพี่ยุทธพรดูแล้วชอบมันตรงไหนยังไงบ้างครับทำไมถึงเลือกคันนี้ครับชอบมันกระทัดรัดแล้วก็เหมือนจะสะดวกกว่าครับโอเคครับได้เลยครับก็คันนี้คิดว่านำมาใช้งานในครอบครัวเนาะครับก็ผมกับทีมงานต้องขอบคุณพี่ยุทธพรนะครับที่เลือกใช้รถไถของทางบริษัทให้พี่ยุทธพรสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคดีร่ำรวยนะครับขอบคุณมากครับ